สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดลองใบงานที่14ครับการรับส่งสัญญาณเสียงผ่านเส้นใยแก้วนำแสงครับเมื่อเราพูดใส่ไมค์ครับแล้วพูดใส่ไมค์แล้วที่หูฟังจะมีเสียงที่เราพูดออกมาครับเป็นจังหวะแล้วหูฟังจะเปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณ LED ผ่านส่งผ่านใยแก้วนำแสงเพื่อทำการเปลี่ยนสัญญาณแสงกลับมาเป็นสัญญาณไฟฟ้าของเสียงส่งขยายและส่งไปออกหูฟังครับมาทดลองกันครับโลก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ